พิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้สบายดีป่ะลุงวะเห็ดยังเดี๋ยวนี้เลี้ยงงัวอีมุมเพิ่นนี่แหละตัวนี้แหละเพิ่นละเมอหานะน้ำไม้ออกอีกแล้วบ่ใหญ่ให้ได้เลยอืมเอาไปเบิ่งนางเลี้ยงงัวไปเนาะเดี๋ยวสิลงไปยามอันนั้นก่อนไปเบิ่งนางท่วงหันท่วงนี่เป็นนางก็ไปท่วงแมงแข้งคาโคงแมงแข้งอันนั้นแหละไปเบิ่งแมงแข้งเผางัวนี่เลยซะนี่กินอะไรกันได้ตายสบายดีเด้อพี่น้องอ้อยเฮาก็สิได้กินอยู่ดอกผมมีตะลำใหญ่ๆไปเห็ดยังอันนี้นะต้นข่าเต็มหมดเลยหาเด็ดย้อนเหนียวไม่เท่าที่หาไปตัวนี้ที่มันเกิดใหม่แหละเกิดใหม่น้องใหม่เห็นเดินไปเดี๋ยวมันก็เกิดอีกน้ำน้องเขาก็เต็มที่เลยพี่น้องไปสิลงแล้วมาเบิ่งมันแข้งก่อนเห็นกระปุ่มลายเนาะอย่าพาเห็ดมาได้มันสิไปเลยโบเฮ็ดมันสิไปปลาบ่ทันเอามันมือหนาจังมาเอามันนี่มาเบิ่งสิซื้อพาปลาลุงมาเบิ่งมันแข้งสินี่พี่น้องหน้าดูใส่เรียกแล้วมาจะใส่แล้วไปอย่าไปซูนมันเด้อมันไปเบิดเด้อซูนมันก็บึมมาได้ไปลุงไถนาก่อนยามแรงพี่น้องไปยามตอนยามดียามค่ำไม่ยาเพื่อกันหยุ่งกับงัวเพิ่นฮะเด็กดมจะเป็นบ่อยมันบ่ให้ร้อยจับบ่เอานั่นน่ะก็คือหายไว้เถิดนั่นน่ะฮะตัวไรเรียงง่ายแม่เพียงเลยเอาบุญล้นบุญชองงานมาดาวลงไปหอดผูแล้วปะไปย้ำตอนย้ำรีพี่น้องย้ำค่ำมันสิมานอยู่บ่งัวไล่ใจได้น้องเนยนะมือพ้นมากเนาะลงมาหอดบอลย้ำแล้วพี่น้องสิมานบ่มาลุ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อส่วนน้องเนยบ่ลงมานำจ่อยยังป้ากระปุกนี่เอากระปุกเอานี่เอาช่องโตพูดนี่นะบ่แม่นมันอยู่ในพื้นมานั้นไปแล้วเบิดบาดนี้บ่ได้กินบ่ไปตั้งเงิดไล่กระปูบ่ได้กินบ่ได้มันตัวมันออกมันเล่นน่ะนะโอ้แต่ก็จะไปใช้ได้กระปูถอนกระปูอยู่เพื่อนบ่ได้ไปนำ3-4โตเด้เจ้าว่าอยู่ในแง่งเจ้าว่าแค่โตกระปูนี่คือเต่าบาดฮะคือเต่าเราไปตั้งเงินหลายนี่แหละเอาพี่น้องคือเต่า
มืดและนั่นนี่ เออ เอาแม่นเอากระปูเป็นอย่างยาวคิดตัวเรื่องเลย เต่าแล้วถึงได้ๆนะ คือกระถีบจะตกน้ำใส่ดอกนี่ เจ้าว่าแม่นอยู่ บอกระปูกระปูเต่าไม่ใช่สิมีบ่เคยมีเนาะเต่ามากกับกระปูพี่น้องป้าบ่ได้อะไรเต่าป้าพี่น้องป้าดูป้ามันยางกูมันคอจับมันเนี่ยอีหยังตีนเกาะลังมันบ่จักพยายามปลาได้เต่าเป็นไปได้กี่ดาวเป็นไปแล้วลงแล้วพี่น้องคุณ เป็นไปได้แต่ว่ามันยังเป็นได้เต่า คิดว่าเพื่อนเบาเหรียญได้พี่น้องเอ้ยเขาบริเสื้อได้ตอนนี้ยังบริจากเสื้อจนเห็นมันมีเต่าได้แนวใดเนาะมันคือมีเต่ามันอยู่ในนาเฮานี้ มันก็อยู่ตัวไปเต่า ไปเลยพ่อแม่ เนี่ย อย่ามันมีปิง เดี๋ยวจะปล่อยมันไปตี บ่ให้มันไป มันบ่มีดอกปิงไง มีอีกแล้วมาเอามันมีปิงในตัวมันนี่ แป๊บนึงบอกมันว่าจะเข้าไปว่าสิ อยู่ลูกหลานอยู่ ก็น่าว่าเต่าแลนซ่ามันแลนน้ำจนคนปีโบราณ นี่ในหลังมันนี่ในอ่องมันนี่ปิงนะเอาออกอันนี้เอานี่ปิงจะโตอีกสิ ขามันมีตัวนี้หน่อยน้ำอีก หยุดก่อนจะพาไปบอกเลขซะก่อน ไปปล่อยน้องเฮาได้เลยเอาไปคือไปปล่อยน้องเฮาเอาพี่น้องปองปายได้เต่าก็เป็นไปได้ปุ๊กอยู่กี่นี่บายปิงไหมเจ๊กโตอีหยังเนาะเบิ่งคักๆด้วย เอามันไต่มาอีกเลย แม่งอีหยังตัวนี้หน่อยน้ำมันน่ะไปจังเนาะลูกมันขาทิ่มเอาลูกนะเอาไปปล่อยน้องเฮา จะลงมาได้ ฮะ จะลงมา มีเต่าใช่ไหมเอาไปหลอกน้องเนย โอ้มันกัดกับผ้าบนห้องมันบริปล่อยด้วย แต่ใช้ได้ร้ายชำใดแล้วไม่ได้เบิ่งแต่เต่าบ่ได้เห็นแต่เท่าไรปีละเต่าหน่อย มันคือเต่าอีหยังอันนี้นะ เต่าธรรมดาตัวไปนี่แหละตัวเห็นตื่นเต้นเรียกของมันเป็นธรรมชาติ เคยบ่ค่อยได้เห็นเลย เก่าแต่2-3 ปี4 ปีขึ้นหลังคนตกลิ้นนั่นนี่นะมันข้านไปหอดแถวตลาดเทียง2-3 นี่ สามีนะอันนี้ลูกมันบ่ บางที่เขาใส่แต่ส้นเราประท่ามาท่านขาดนะเขาใส่นะใส่หม้องถือโตเขาไปเห็นอะไรเขาเนี่ยมันอยู่ในน้องใหญ่ลูกมันแม่มันอยู่ในน้องใหญ่กัน ใช้เบิ่งลูกงามบ่ปลาคอหน่อยพี่น้องกระปูถือด้วยค่ะ เดี๋ยวย่านบริกินกับปูเดี๋ยวเอาปูตัวนี้โอ้เสียเลย เอาปลาเต่าคนน่ะ เอาตีเต่า เอา ตัวเหี้ย เอาออกแม่ตัวอันนั้นน่ะ โอ้ยเอายังอ๋อตัวยังในสาย เจ้าว่ามันมีตัวหนึ่ง เด้มันยังไต่กระเดียวอยู่ ไปอันนี้คือพื้นท้องของมัน เต่า3 ชั้นนี่1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น เอาใส่คู่เขาใส่คู่ มันแงบเข้าไปในหัว
กะเด้อ ตัวนี้หน่อยนึงกระเพาะ โอ้ยมันบุกัดจอมันกัดผมได้ มือขาดผลแล้วเนาะ จะนิ้วขาดก็เริ่มกัด ไปย่างอีกตัวที่2หลอกหนีได้เต่าจะได้น้องเนยบุมาได้ใส่น้องเนยเห็นเบิ่งเต่าสิบ่เคยเห็นมาจากเนาะเดี๋ยวสิไปแกล้งถามเนาะมันคืออิหยังอยู่เนยสิว่าเนาะมันคือตัวอิหยัง เป็นยังไงหน่อยๆไปหาเห็ด ผ้าเขาเด้ไปรอเบิ่งของซองเบิ่งบอลเฮาเก็บไปเบิ่งตัวถึงก่อนปะยังโอ้มือมานเลยเต่าน้ำโศกอะไรกระปูเลยเนาะเนี่ยมาเอากระปูเอากล้ามมานี่เอาเลยนะเอา เหมือนน้ำข่อยก็เหมือนน้ำผู้บากกับปูดิกับพ่อแห้งได้พี่น้องเลยเดินนี่นะเฮ็ดได้ก็อยากได้เลยนี่กับปูนะ เอาโอ้ย ที่ท่านมันเหรอโตกับปูโตมาสิมันนะโตแม่กลางๆมันต้องเอาตัวใหญ่ น่าบ่ ตัวใหญ่ๆเท่าๆนี่คือแค่ ลงร้ายไปจักตัวนี้ง่ามมารีบไปซิวเลยใช้น้ำจักหน่อยค่ะมันจะมาตายลงอยู่มันทออยู่มาลงดู ป้างูไหมนะ ปลางูข้าวบกขามันบ่ได้ได้งูเลยปลาคอ ขอว่า ปลาคอตัวใหญ่เติบได้ เดี๋ยวงู มีงูน้ งูวะ ำตัวหนึ่ง คือว่าได้เอ็นป้ายังงูนี่แหละ ตัวเดียวกันน่ะ ปักใหญ่เลย มีงูพี่น้องเลยไปชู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  เนี่ยมันงู มาตลอดเลยเนาะเห็นแต่หนามึงโลดทุกน้ำปิ่งโลด ไปแล้วจะขายมันพี่น้องเลยป้าดหัวเต่าอะนะเนาะหัวบักไงนี่เนาะ หลอกกินแต่ปลาปลากับปลาคนหลอกกินก็แถวนะ นี่ปลาคอได้นี่ปลาคอนำพี่น้อง มันลงเลยวะ เดี๋ยววันหน่อยก็ลาเติบอยู่พอได้กินอยู่ได้ ก็คอลงเลยพอ ก็บ่เห็นบ่นี่พี่น้องได้ปลาคอไอ้เจ้าเต่าจับมันอีกคนพี่น้องเจ้าทอง ต้นเปี่ยม รู้มีเล็บมันอีกเลยแล้วบดาเพิ่นไปแกล้งทำน้องเนยชิมจักว่าอันนี้คืออีหยังกระซังอ่ะดิได้ปลาซิว ไปหาเนยหน่อยก็พี่น้องเลยวันนี้หน่อยสิหูจักบ่จักสิหูจักตัวเต่าบ่พี่น้องไปเบิ่งนางว่าสิวัดจังใดมาแกล้งถามนางกันนางสิเคยเห็นบ่เนยน้อยมีเนี่ยมีแนวให้เบิ่งเนยน้อยมีแนวให้เบิ่งเนยน้อยสิหูจักบ่มีแนวให้เบิ่งโตยังนี่ฮะเคยเห็นอยู่ฮะเคยเห็นอยู่โอ้ยคิดว่าโตยังเนาะอ้าวคือหูจักว่าเต่าเคยเห็นอยู่ติ ว่าเอาไปหนึ่งงัวสีเจ้าเลยนี่ให้เจ้าอีมุ้งเลยนี่ห้ามบอกเอาเลย เคยเห็นติ เขาเห็นนะปุ๊บมา โอ้ยวู้ยเนยน้อยเห็นในปื้มพี่น้องชิมาตัวเนยน้อยชิมาแกล้งเนยน้อยหูจักก่อนเต่าว่าสัน
ตัวสำสีนิ้ว5 นิ้วนี่แหละ หาเบิ่งไง มา เบิ่งอีกนี่ เนี่ยคือเต่า เป็นตะแพงเนาะ ถึกแยงระวังมันกัดแต่มันกัดหรือนิ้วขาดเราได้ เฮ้ยคือได้น้อยแฮะ มันบ่ได้ไปเนี่ย เอายังเอางัวหน่อยตัวนี้คือมานาวิเรืองบ่ได้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาขอบบุญกับคุณที่เข้ามาหับชมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง